แมวไม่พูดแต่ร่างกายเขาบอกหมดแมวเขาไม่เคยบอกกับเราหรอกค่ะว่าเขาแพ้เขาไม่โอเคแต่ร่างกายเขาบอกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลียซ้ำๆผิวแดงขนแห้งหรือแม้แต่อารมณ์ที่เปลี่ยนไปหลายบ้านคิดว่าเป็นเรื่องเล็กใช่ไหมคะคิดว่าเดี๋ยวก็หายแต่จริงๆแล้วมันคือสัญญาณค่ะหน้าที่ของเราไม่ใช่แค่รักเขาแต่เราต้องคอยสังเกตอาการของเขาด้วยและต้องกล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่เราใช้กับเขานะคะอ้อเชื่อเสมอว่าถ้าเรารู้เร็วเราก็จะปกป้องเขาได้ทันนะคะ